สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ Boss Plant Based EP 13ครับหลักๆเลยนะที่ผมหายไปจากการปลูกต้นไม้เพราะว่าผมไม่มีความรู้ผมก็เลยแบบไม่รู้จะถ่ายทอดอะไรให้ทุกคนตอบเพราะผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วไงผมจะเล่าว่าทำไมผมถึงหยุดปลูกไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างปัญหาที่หนึ่งที่ผมเจอเลยนะมันเหมือนข้ออ้างอะผมรู้สึกว่าผมไม่มีเวลาที่จะดูแลสวนการที่ผมต้องมารดน้ำเช้ารดน้ำเย็นเนี่ยมันยากเกินไปเพราะว่ากระถางไอ้สีน้ำเงินของผมที่ผมประดิษฐ์ไปรอบที่แล้วอะมันก็ใช้เหมือนจะดีแต่มันก็โตได้พักนึงมันก็จะแห้งเหี่ยวตายไปทั้งที่ดินมันก็เปียกใครที่ทำตามเป๊ะๆนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยเพราะวันนี้ผมมีแพทมาแก้แล้วรุ่นนี้ก็คือผมจะใช้เป็นกระถางแก้มลิงที่อาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันสักอันหนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มไม่แคร์แล้วว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงไอ้สูตรนี้มันต่างกับสูตรที่แล้วยังไงสูตรที่แล้วอ่ะคือน้ำ50ดิน50มันไม่มีส่วนของอากาศเลยพอมันไม่มีส่วนของอากาศอ่ะข้างล่างของรากอ่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดการรากเน่าได้เพราะมันชื้นตลอดเวลาแล้วมันไม่มีอากาศถ่ายเทอันนั้นก็เลยเป็นปัญหาของกระถางรอบที่แล้วอันนั้นคือข้ออ้างที่1เวลาปลูกน้อยเกินไปแล้วพอเวลาผมน้อยอ่ะมันเลยเชื่อมาที่ข้อที่2ก็คือผมไม่สามารถดูแลอนุบาลได้ตอนแรกอ่ะวิธีการทำอนุบาลของผมคือผมจะเอาเมล็ดอ่ะไปใส่ในทิชชู่แล้วก็รอให้มันงอกจากทิชชู่แล้วค่อยเอาเมล็ดอ่อนน่ะลงถาดหลุมแล้วพอลงถาดหลุมค่อยๆย้ายมันจากที่นึงไปที่นึงแล้วแบบเรียกว่าจากเม็ดนึงอ่ะกว่ามันจะโตมาได้เป็นต้นนึงอ่ะผมแบบย้ายมันหลายรอบรดน้ำมันหลายรอบมันใช้เวลาเยอะมากแล้วผมไม่มีเวลาขนาดนั้นผมก็เลยไม่ได้ทำแล้วก็บวกกับว่ามันจะโดนนกนี่แหละมากินเลยผมก็เลยแบบยังแก้ปัญหานั้นไม่ได้ก็เลยเป็นสายที่หยุดทำไปข้อที่2ปัญหาข้อสุดท้ายที่ผมเจอก็คือวัชพืชอะไรมันขึ้นแบบโอ้อลังการมากๆอ่ะแล้วผมแก้ไม่ได้ผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นผมจะทำสวนได้ไงถ้าผมไม่สามารถที่จะควบคุมไม่ให้วัชพืชมันขึ้นมาได้แต่สุดท้ายอ่ะผมก็เลยเอาขี้เลื่อยมาทิ้งในสวนแล้วพอขี้เลื่อยมันหนามากพอวัชพืชมันขึ้นไม่ได้เว้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีขี้เลื่อยนะเดี๋ยวโอ้โหแบบต้นเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะและทั้ง3ข้อเนี้ยวันเนี้ยผมแก้ได้หมดแล้วทำไมต้องปลูกต้นไม้ในกระถางในเมื่อปลูกบนดินก็ได้เหมือนกันข้อดีของการปลูกในกระถางเนี่ยมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือมันเคลื่อนย้ายง่ายหมายความว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆอ่ะโซนเนี้ยมันไม่มีแดดขึ้นมาเฉยเลยเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้นที่อยู่ตรงบนดินตรงเนี้ยนี่เตรียมตัวตายหมดเลยนะเนี่ยข้อ2ก็คือประหยัดน้ำกว่าปลูกในดินประหยัดเพราะว่าอันนี้มันเป็นกระถางแก้มลิงข้างล่างเนี่ยเกือบตลอดเวลาจะเป็นน้ำค่อยๆใช้ไปจนหมดมันเลยทำให้ผมลดน้ำอันเนี้ยอาจจะแค่อาทิตย์ละรอบนึงเท่านั้นเองในขณะที่อันเนี้ยอาจจะต้อง 2-3 วันแน่ๆแล้วต้องมารอบนึงเวลาที่เราลดน้ำพืชบนดินมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำสมมติเนี่ยผมลดน้ำบนพืชบนดินเนี่ยน้ำมันก็ทำให้ดินชุ่มข้างบนแล้วก็ค่อยๆชุ่มลงไปข้างล่างจนไปถึงชั้นดินชั้นล่างแล้วก็ไหลลงไปรวมกันที่แม่น้ำครับก็เหมือนเทน้ำลงแม่น้ำเลยน้ำอ่ะอยู่ในนี้จริงๆอ่ะที่ต้นไม้ใช้อ่ะอาจจะแค่ 5% อันนี้น้ำ1ถังเท่ากันนะครับผมใส่เลยนะผมก็ลดน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะค่อยๆลงจากดินชั้นบนไปดินชั้นล่างแล้วสุดท้ายมันก็จะไปอยู่ข้างในถังพลาสติกนี่แหละยังไม่ทำหมดเลยเดี๋ยวก่อนเห็นไหมอันนี้นะครับเรียกว่า rule overflow นะครับถ้าเกิดความจุมันเกินจุดเนี้ยมันจะ over แล้วมันก็จะ flow ออกไปทิ้งเลยแปลว่ากระถางเนี้ยคุณไม่สามารถเติมให้มันล้นได้มันมีระบบกันล้นอยู่แล้วแต่ว่าอันนู้นน่ะมันก็มีระบบกันล้นเหมือนกันถูกปะธรรมชาติก็มีระบบกันล้นก็คือทิ้งไปเลยอันเนี้ยผมรดน้ำครั้งเดียวผมอยู่ไปเลย 1-2 อาทิตย์อันนู้นน่ะถังนึงผมใช้ได้แค่1วันจบเลยนี่คือให้เห็นเลยว่ามันประหยัดน้ำอย่างน้อยอ่ะประมาณ10เท่าได้อ่ะแล้วทำไมไม่ปลูกในกระถางทุกต้นเลยประหยัดน้ำด้วยสาเหตุเพราะว่าการทำกระถางใหญ่ขนาดนั้นอ่ะมันยากมากมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าต้นที่มันรากใหญ่มากๆอ่ะเกือบทั้งหมดเราก็เลือกจะปลูกในดินเช่นต้นมะละกอนี่เป็นต้นครับกลายเป็นว่าเนี่ยต้องมารดทุกวันคุณไม่สงสัยหรอว่าต้องรดทุกวันแล้วทำไมไม่ตายครับพี่บอสไหนข้างหน้ายังตายเลยพอพี่อ้อยลดให้ใช่ กระถางที่ผมเลือกทำในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นอยู่ในระบบของโมดูล่ามันสามารถสับเปลี่ยนได้หมดทุกกระถางจะแยกเป็น1ต้นเท่านั้นสมมติในพื้นที่4เหลี่ยมเท่านี้ผมรู้เลยว่าถ้าผมเสียบเข้าไป4ขวดอ่ะผมจะได้4ต้นแล้วถ้าเกิดต้นใดต้นหนึ่งตายอ่ะผมสามารถต้นที่ตายออกแล้วเอาต้นในกล่องอื่นที่มันรอดมาเสียบแทนกันได้เพื่อใช้พื้นที่พระอาทิตย์ที่ผมมีอยู่จำกัดให้คุ้มค่าที่สุดได้อันเก่ามันรวมกันมันแยกออกจากกันไม่ได้ใช่อันเก่ามันแยกออกจากกันไม่ได้งั้นเรามาใช้งานจริงเลยนะวันนี้ต้นที่ผมจะมาปลูกก็คือฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับโอ้ my god เยอะมากโอเคตัดฉลากออกเราไม่ใช้นะฮะแล้วผมก็เอาอันนี้เข้าแล้วผมก็สามารถที่จะตัดทรงกลมได้โดยที่ผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเอียงกว่าผมจะได้เทคนิคนี้มาคุณไม่รู้หรอกผมพลาดไปกี่ร้อยเทคนิคแล้วเสร็จปุ๊บถ้าใส่เลยก็ได้แต่ว่าในหลายๆครั้งขวดที่คุณได้มาทรงมันจะประหลาดมันจะมีคอขวดเข้าอะไรอย่างเงี้ยขวดมันมีหลายทรงเรียกว่าทุกขวดมันจะไม่ได้
ที่เก็บน้ำเท่านี้นะอันเนี้ยผมทำเสร็จแล้วเนี่ยผมได้ที่เก็บน้ำสูงมากเลยใช่ปะอันนี้ผมทำเสร็จแล้วผมได้ที่เก็บน้ำแค่นี้เองมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแค่ประสิทธิภาพมันน้อยกว่านิดนึงซึ่งผมบอกคุณเลยว่าอันเนี้ยเก็บน้ำเยอะไปใส่น้ำเยอะขนาดนี้นะผมว่าคุณหายไปได้เดือนหนึ่งอะแล้วกลับมาต้นมันใหญ่เกินมันจะตายเพราะว่ามันใหญ่เกินพูดง่ายๆคือว่าเก็บน้ำเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องมีฝาที่เราแยกมาเมื่อกี้เราก็จะได้ฝาที่มีรูมาเว้ยวัสดุที่ฟรีอันต่อไปนะครับเศษผ้าเรียกว่ากางเกงตัวหนึ่งอ่ะผมทำมาน่าจะ50-60 กระถางแล้วอ่ะกางเกงตัวนั้นยังไม่หมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเสื้อที่คุณไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยนะแทนที่คุณจะทิ้งขยะนะโหมาทำกระถางได้เลยเจ๋งมากก็คุณก็ใส่เข้าไปในรูนี้ต่อไปต้องเมคชัวร์ว่าไอ้ผ้าเนี้ยมันถึงข้างบนนะและข้อต่อไปเราต้องเจาะรูครับเพื่อให้พอเวลาที่เราใส่น้ำเยอะเกินอ่ะน้ำมันออกมาได้โอเคนะอันนี้ข้อนี้สำคัญทีนึงงัดเสร็จแล้วผมได้รูที่จะทำให้น้ำไหลออกมาได้ถ้าเกิดน้ำมันเกินและในขณะเดียวกันออกซิเจนสามารถเข้าไปข้างในนี้ได้โอเคขั้นตอนต่อไปฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีแต่ว่าไม่มีทำได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่สวยเท่าไม่เป็นไรความสวยงามเฉยๆแต่ถ้าต้นไม้โตเหมือนกันอันนี้คือ don't try this at home นะผมทำเพราะว่าผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ป่องลองกดดิแน่นในกับแบบกระป๋องโค้กใช่แล้วข้างในตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะวิธีการทำงานของอันนี้ก็คือว่าเราอัดอากาศเข้าไปให้มันอยู่ในขวดแรงดันในขวดมันก็จะเยอะกว่าแรงดันข้างนอกมันทำให้อากาศเนี่ยมันดันจากทุกภาคส่วนในขวดออกมาเท่าๆกันในขณะที่พลาสติกมันค่อยๆนิ่มตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้ขวดที่มันรูปทรงไม่เท่ากันพอเวลามันขยายออกมามันจะกลมเท่ากันทั้งหมดเลยดูข้างล่างนี่เห็นปะขวดกลมแล้วอ๋อไอที่มันเป็นหยักๆมันกลายเป็นโค้งแล้วโอเคเรียบร้อยเราก็จะได้นี้มาถามว่าจริงๆมันใส่ได้เลยไหมจริงๆมันใส่ได้เลยนะมันพอดีแบบเป๊ะมากๆมันเป๊ะมากๆไม่หลุดเลยคุณลองดึงดิโอ้แน่นจริงแน่นจริงมันแบบมันทอลเลรนซ์มันเป๊ะมากแต่คุณที่บ้านอาจจะไม่เป๊ะเท่าผมซึ่งผมคิดวิธีแก้ไว้ให้แล้วสมมติมันไม่พอดีคุณก็ตัดด้านข้างนะฮะตัด4มุมคุณก็สามารถที่จะแหกให้มันครอบได้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าโดมทำหน้าที่อะไรบ้างเพราะว่าถ้าคุณไม่มีโดมแล้วคุณใส่เม็ดลงไปถึงคุณจะลดน้ำอัตรางอกมันจะน้อยกว่ามีโดมเพราะว่าพอเมื่ออากาศมันไม่ชื้นเม็ดมันงอกช้าแต่การที่เราครอบโดมมันเป็นเหมือนการเร่งปฏิกิริยาให้ต้นไม้รู้สึกว่าเฮ้ยอากาศข้างนอกมันชื้นมากเลยเราพร้อมจะเจริญเติบโตกันเถอะมันก็จะรีบพุ่งขึ้นมาไวกว่าไม่มีโดมเยอะมากนี่ข้อที่1พอไม่มีโดมปุ๊บนกมาเห็นนกจะมากินครับนี่เป็นปัญหาที่2ที่คุณจะเจอและปัญหาที่3ก็คือว่าพอคุณไม่มีโดมความชื้นที่มันหายไปจากข้างบนเนี้ยทำให้คุณต้องมาเติมน้ำบ่อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่คุณมีโดมมันแก้ปัญหาไปเลยถึง3ปัญหายิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวครับโดมโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่หน้าถังปุ๋ยผมละตอนนี้เราจะมาปลูกให้ดูลุยกันเลยผ้าเนี่ยมันจะมีหลักการฟิสิกส์อันหนึ่งอยู่ที่ว่าคุณเคยสังเกตไหมว่าพอเวลาคุณเอาผ้าไปแตะน้ำตรงไหนที่มันเปียกตรงเปียกมันจะไหลไปตรงที่มันแห้งเว้ยมันน่าจะเรียกว่า capillary action เราใช้หลักการนั้นในการทำให้เราดึงน้ำจากข้างล่างของกระถางเนี่ยขึ้นมาให้มันชื้นทั้งกระถางมันเลยสำคัญที่ว่าผ้าคุณมันต้องยาวถึงข้างบนใส่ดินต่อไปก็เป็นที่เก็บน้ำกับอากาศใช่ใส่ลงไปนี่ตึงอย่างนี้เลยผ้าต้องถึงข้างล่างด้วยใช่ผ้าก็ต้องถึงข้างล่างด้วยมันจะได้ดูดน้ำจากข้างล่างสุดได้ใช่แล้วก็ต่อไปก็คือแค่รอบแรกเท่านั้นนะที่คุณต้องใส่น้ำจากข้างบนจริงๆปกติผมอาจจะยังไม่ใส่น้ำข้างล่างเลยแต่ว่าผมใส่ให้เห็นเฉยๆว่ามันทำงานยังไงแล้วเราก็เอาเมล็ดมาผมก็จะใส่ไปให้เราพอเห็นนิดนึงเห็นนิดเดียวพออันนี้ง่ายเพราะเม็ดมันใหญ่แต่เดี๋ยวพอคุณเม็ดเท่าจิ๋วๆมันจะเริ่มแบบต้องปล่อยวางแล้วอะไรเรื่องทำไมมันอาจจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบลึกไปตื้นไปมันยากเพราะฉะนั้นพอเวลาเป็นเม็ดเล็กๆหลายๆครั้งเราใส่เยอะไว้ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการที่คุณจะเช็คว่าคุณทำสำเร็จไหมนะคือทิ้งไว้อย่างนี้เลยแล้วถ้าเกิดมันสำเร็จในโดมมันจะเป็นฝ้าเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้ตื่นมาดูถ้าโดมเป็นฝ้าแปลว่าคุณทำสำเร็จนี่อันที่1เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วอันนี้คือมีทั้งหมด20เมล็ดอยู่ใน10พอตนี้แล้วกันผมค่อนข้างมั่นใจอะว่าผมต้องได้อย่างน้อย10ต้นแน่นอนแล้วก็คืออันนี้คือจะเป็นถังอะไรก็ได้นะคุณก็เอาไปใช้ได้เลยยกไปไหนก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยนะพื้นที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่แบบฮาร์ฟซันอ่ะผมไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยไปอย่างน้อย1 อาทิตย์จากเม็ดเนี่ยมันก็จะค่อยๆงอกเป็นต้นเล็กแล้วก็ยาวไปถึงต้นกลางเลยน้ำก็จะหมดพอดีจังหวะนั้นอ่ะจะเป็นจังหวะที่ผมย้ายจากกระถางเนี้ยไปกระถางใหญ่เพราะว่ามันโตพอที่มันจะเอาชนะนกได้แล้วแต่กระถางนี้มันทึบนี่เราไม่สามารถเห็นได้ว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ใช่มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าผมประดิษฐ์อะไรอย่างนี้ขึ้นมานี่อันนี้เป็นมะเขือเทศแพ็กเกจเนี้ยข้อที่เจ๋งของมันก็คือว่าเราสามารถดูข้างล่างได้เราก็จะเห็นว่าน้ำกระถางไหนใกล้หมดในที่นี้คือมันเต็มหมดเลยเพราะผมเพิ่งเติมไปเมื่อเช้าแต่ต้องใช้สกิลประดิษฐ์เองนิดนึงนะเนี่ยอันเนี้ยนะใช่ต้องประดิษฐ์นิดๆหน่อยๆก็หวังว่าใครที่ติดตามมา13เอพิโซดแล้วผมขอมอบดีไซน์กระถางขวดเนี้ยให้คุณเป็นของขวัญแล้วกันแต่อาจจะต้องบอกไว้ว่าอันนี้อาจจะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดเพราะว่ามันอาจจะเจอเวอร์ชันที่ดีกว่านี้อีกใช่เช่นเดียวกับแต่ก่อนที่ผมแนะนำให้คุณทำกระถางสีน้ำเงินแล้วผมก็ค้นพบว่ามันหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือทางที่ดีนะครับกด subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ว่าบอยให้เป็นแบบ EP ต่อไปออกมาคุณจะได้รู้เลยว่าคุณต้องอัปเดตแพทยังไงเพื่อให้ปลูกต้นไม้ได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวขอจบบอยให้เป็น EP นี้ไปด้วยต้นไม้ของผมต้นเล็กๆทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในกระถางนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าพอมันโตเต็มวัยมันจะหน้าตาเป็นยังไงสวัสดีครับบ๊ายบาย